แรงจูงใจในการทำงานและการตอบแทนที่เหมาะสมคุณเคยเจอปัญหาเรื่องการสร้างแรงจูงใจพนักงานบ้างหรือเปล่าครับพนักงานกลุ่มแรกคือพนักงานกลุ่มที่มีความสามารถสร้างผลงานได้ดีทำงานได้ตามเป้าหมายและสร้างผลงานได้อย่างต่อเนื่องและในทางตรงกันข้ามอีกกลุ่มหนึ่งคือพนักงานที่ทำงานไปวันๆไม่ค่อยได้ตามเป้าหมายหรือพนักงานที่ไม่ค่อยทำตามกฎบริษัทเราควรใช้วิธีไหนในการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานดีครับปัญหาดังกล่าวเป็นสิ่งที่พบบ่อยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิตมีหลายวิธีที่แต่ละบริษัทนำมาใช้ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแชร์วิธีการดังกล่าวนิดนึงครับซึ่งวิธีการเนี่ยผมนำมาจากหนังสือทั้งหมด3เล่มนะครับคือเล่มแรกเนี่ยจากหนังสือ Drive ของ Daniel H. Pink นะครับแล้วก็ The Honest Truth About Dishonesty นะครับ Amazing Decision ของ Dan Ariely ซึ่งจริงๆคัดมาบางส่วนเท่านั้นนะครับก็เนื้อหาฉบับเต็มเนี่ยมีเขียนอธิบายไว้ค่อนข้างดีแล้วก็มีหลายหัวข้อนะครับที่ไม่ได้เอามาพูดในที่นี้นะครับก็สามารถติดตามจากหนังสือได้ซึ่งเป็นหนังสือที่ดีนะครับแล้วก็3เล่มเนี่ยเป็นหนังสือที่ติดอันดับขายดีของ New York Times ด้วยถ้ามาพูดถึงแรงจูงใจหรือ motivation เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับแรงจูงใจอยู่2แบบคือเรื่องรางวัล reward นะครับแล้วก็การลงโทษ punishment นะครับซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์เช่นหากพนักงานทำผลงานได้ดีแน่นอนครับเราอยากจะเห็นการกระทำนี้และผลลัพธ์แบบนี้บ่อยๆเราจึงให้รางวัลกับพนักงานแต่ถ้าหากเราไม่ต้องการเห็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เราก็จะสร้างบทลงโทษซึ่งถูกกำหนดไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเอกสารนะครับระบุไว้ว่าห้ามปฏิบัติหรือมีกฎควบคุมเช่นกฎบริษัทหรือระเบียบการดำเนินธุรกิจและถ้าหากใครฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษโดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ยเราต้องการรางวัลนะครับหรือผลตอบแทนและพยายามหลีกเลี่ยงบทลงโทษวิธีการดังกล่าวไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับแล้วก็ใช้ได้ผลมาเนิ่นนานมาตั้งแต่ปี 1900 ด้วยโดยเฟเดริก วินสโลว์ เทเลอร์นะครับซึ่งอยู่ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแนวคิดนี้เนี่ยมองคนเราเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องจักรที่ซับซ้อนซึ่งต้องใช้แรงจูงใจภายนอกมากระตุ้นนะครับหรือ extrinsic motivation ซึ่งแนวคิดดังกล่าวไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับแล้วก็ยังคงใช้ได้อยู่เพียงแต่หากจะใช้ได้ดีต้องมีเงื่อนไขบางอย่างที่เหมาะสมและสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องระวังโดยเฉพาะเรื่องการให้รางวัลประเด็นที่จะพูดคุยต่อไปก็คือการให้รางวัลนะครับเรามักจะคุ้นเคยกับการให้รางวัลแบบเป็นตัวเงินนะครับซึ่งหากไม่คิดอะไรมากก็ไม่น่าจะมีผลเสียอะไรแต่ลองมาฟังเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่สะท้อนการให้รางวัลเป็นตัวเงินสุภาพบุรุษอังกฤษผู้มั่งคั่งยินดีขับรถม้ารับส่งคนเป็นระยะทางกว่า 30-50 กิโลเมตรทุกวันนะครับท่ามกลางแดดแผดเผาเพียงเพราะความคิดของเขาเนี่ยคือต้องการบริการชุมชนนะครับเขามีเงินเยอะแล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องได้เงินมาเพิ่มเติมอะไรอีกจึงอยากจะบริการชุมชนนะครับก็ทำงานอย่างเงี้ยทุกวันความคิดของเขาเนี่ยคือไม่ได้มีอะไรมากนะครับไม่ได้ต้องการเงินเพียงต้องการบริการชุมชนแต่ถ้ามีใครสักคนนะครับเป็นผู้โดยสารเนี่ยให้เงินกับเขาเนี่ยการขับรถจะถูกมองว่าเป็นงานทันทีนะครับแล้วก็อาจจะเลิกทำก็ได้นะครับเพราะเขามองว่ามันมีผลตอบแทนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสิ่งที่สุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ยทำงานไม่ใช่เพราะต้องการตัวเงินเป็นแรงจูงใจภายนอกแต่สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือแรงจูงใจภายในเพื่อสังคมรางวัลทางสังคมที่เหมาะสมสำหรับการตอบแทนนะครับจึงควรเป็นคำขอบคุณจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับเริ่มยากขึ้นมาแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องคิดถึงสถานการณ์ก็คือเราควรจะมอบรางวัลแบบไหนให้กับสถานการณ์แบบไหนดีในหนังสือ Amazing Decision ของ Dan Ariely นะครับได้แยกโลกออกมาเป็น2ใบนะครับซึ่งโลกแต่ละใบมีบรรทัดฐานที่แตกต่างกันโลกใบแรกคือโลกทางการตลาดบรรทัดฐานที่ใช้ก็จะเป็นบรรทัดฐานทางการตลาดหรือ Market Norm โลกใบนี้นะครับทุกอย่างจะถูกคำนวณออกมาเป็นต้นทุนกำไรหรือผลประโยชน์เช่นการติดต่อซื้อขายที่มีผลตอบแทนตรงไปตรงมาเป็นตัวเงินที่ชัดเจนนะครับแต่ที่ยากขึ้นไปนั้นคือโลกใบที่2คือโลกทางสังคมซึ่งโดยปกติแล้วจะยึดหลักบรรทัดฐานทางสังคมหรือ Social Norm นะครับทุกอย่างไม่สามารถคำนวณเป็นต้นทุนกำไรได้เป็นโลกที่พึ่งพาอาศัยกันโดยมีจุดประสงค์ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันและสร้างความสัมพันธ์อันดีโลกใบนี้จะซับซ้อนกว่าใบแรกค่อนข้างมากนะครับและไม่ควรนำมาซ้อนทับกันเช่นการที่เพื่อนช่วยคุณทำงานในที่ทำงานจนเสร็จนะครับคุณคงไม่ตอบแทนเพื่อนด้วยตัวเงินใช่ไหมครับทีนี้กลับมาถึงการพิจารณาทางเลือกผลตอบแทนให้กับพนักงานกันบ้างแน่นอนว่าโบนัสหรือการขึ้นเงินเดือนนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแต่ถ้ามาตรฐานที่เราสร้างในระบบผลตอบแทนนั้นเป็นธรรมแล้วเงินจึงไม่ใช่ปัจจัยหลักอีกต่อไปเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเงินจะไม่สามารถสร้างแรงจูงใจได้อีกต่อไปนะครับและไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมสำหรับผลตอบแทนของการปฏิบัติงานที่ดีนักลองมาดูตัวอย่างของผลเสียกรณีที่ใช้เงินเป็นรางวัลดูนะครับ
มีการทดลองหนึ่งที่โรงงานผลิตชิปคอมพิวเตอร์แห่งหนึ่งนะครับมีนักวิจัยเนี่ยได้เก็บข้อมูลและประเมินผลงานการทำงานของพนักงานในแต่ละวันไม่กี่สัปดาห์ต่อมานะครับนักวิจัยได้ทำการทดลองโดยแจ้งพนักงานประกอบชิปนะครับว่าหากในวันนั้นเนี่ยเขาประกอบชิปได้มากกว่าค่าเฉลี่ยตามปกติพวกเขาจะได้รางวัลโดยแบ่งผลรางวัลออกมาเป็นทั้งหมด3กลุ่มทดลองกลุ่มแรกนะครับให้ด้วยเงินสดกลุ่มที่2ให้ด้วยบัตรกำนันร้านพิซซ่านะครับและกลุ่มที่3ไม่ได้ให้อะไรทั้งสิ้นนะครับจะให้เป็นเพียงจดหมายชื่นชมผลงานเท่านั้นนะครับผลการทดลองพบว่ารางวัลเป็นตัวหนึ่งที่จูงใจให้พนักงานนะครับทำผลงานได้ดีพบว่าพนักงานสามารถประกอบชิปสูงขึ้นถึง 5% นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วการให้รางวัลทั้ง3แบบไม่มีผลที่แตกต่างกันเท่าไหร่นักแต่เมื่อเลยช่วงเวลาของการจูงใจไปแล้วนะครับจะพบว่าจำนวนชิปนะครับของกลุ่มที่จูงใจด้วยบัตรกำนันของร้านพิซซ่าและจดหมายชื่นชมจะกลับสู่ค่าปกตินั่นคือหลังจากที่เลยช่วงการให้ผลตอบแทนไปแล้วนะครับหรือรางวัลเป็นในส่วนของบัตรกำนันร้านพิซซ่าแล้วก็จดหมายชื่นชมเนี่ยผลความสามารถการประเมินการประกอบชิปของพนักงานจะกลับมาสู่เท่าเดิมไม่ได้มากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ลดลงแต่กลุ่มที่จูงใจด้วยเงินสดพบว่าจำนวนการประกอบชิปนะครับต่ำลงถึง 6.5% จากผลการทดลองพบว่าการใช้เงินเป็นรางวัลเพื่อจูงใจผลงานเนี่ยสร้างผลเสียอย่างมากนะครับโดยไปทำลายแรงจูงใจในการทำงานระยะยาวนะครับระยะสั้นเนี่ยอาจจะได้ผลแต่การให้เป็นตัวเงินจะเป็นการทำลายแรงจูงใจในระยะยาวเนื่องจากคนที่รับรางวัลเป็นเงินสดเนี่ยจะรู้สึกคาดหวังกับตัวเงินที่เพิ่มขึ้นนะครับและถ้าไม่ได้เนี่ยเขาจะรู้สึกถึงความสูญเสียแต่การจูงใจแบบที่ไม่ใช่ตัวเงินเนี่ยแม้จะสร้างผลงานได้ดีในระยะสั้นนะครับแต่ผลดีของมันก็คือไม่ได้ทำลายแรงจูงใจระยะยาวซึ่งแตกต่างกับการที่จูงใจพนักงานด้วยตัวเงินการให้รางวัลแบบไม่ใช่ตัวเงินเป็นรูปแบบหนึ่งของการสร้างแรงจูงใจภายในนะครับหรือ intrinsic motivation ซึ่งให้ผลที่ดีกว่านะครับหากต้องการจูงใจพนักงานให้ปฏิบัติงานดีนะครับอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องแรงจูงใจภายในเนี่ยจะถูกผลักดันจากข้างในจิตใจของเราและสร้างความหมายของการทำงานของเราให้กับชีวิตของเรานะครับเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำตามคำสั่งเพียงอย่างเดียวเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรและให้ประโยชน์ต่อเราและสังคมคืออะไรนะครับจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวเงินหรือรางวัลเป็นตัวล่อแต่สิ่งที่ควรจะให้นะครับในกรณีที่เราอยากจะให้รางวัลกับการทำงานในลักษณะนี้ควรจะให้เป็นรางวัลแบบตบท้ายนะครับรางวัลแบบตบท้ายคือรางวัลที่ไม่ได้ถูกกำหนดไว้อย่างเป็นทางการว่าทำแบบนี้จะได้แบบนั้นนะครับหรืออาจจะให้คำชมนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานทางสังคมรูปแบบหนึ่งในการทำงานนะครับซึ่งคำชมหรือรางวัลตบท้ายเนี่ยดีที่สุดคือการที่หัวหน้านะครับให้กับทางลูกน้องโดยตรงมาถึงเรื่องการลงโทษกันนะครับการลงโทษเป็นอะไรที่ง่ายและไม่ซับซ้อนเพราะหากใครก็ตามทำผิดกับกฎที่ตั้งไว้นะครับแน่นอนว่าไม่ยากที่จะตัดสินนะครับแต่นั่นหมายถึงเราต้องเขียนกฎไว้จำนวนมหาศาลและครอบคลุมทุกเรื่องซึ่งบางครั้งทำได้ค่อนข้างยากนะครับทางที่ดีคือการสร้างจิตสำนึกของพนักงานให้ตระหนักถึงสิ่งที่ถูกและผิดตามมาตรฐานทางสังคมที่เหมาะสมได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งวิธีดังกล่าวเนี่ยผมนำมาจากหนังสือที่ชื่อ The Honest Truth About Dishonesty ของ Dan Ariely นะครับการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์หรือผิดกฎที่ถูกกำหนดไว้เป็นการคดโกงอย่างหนึ่งนะครับคนเรามีระดับในการคดโกงที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับคือเราจะโกงอยู่ในระดับที่เราคิดว่าเหมาะสมเท่านั้นและไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดเช่นความคิดที่ว่าใครๆก็โกงกันทั้งนั้นทุกคนรู้ว่าต้องทำอย่างไรนะครับหรือกล่าวอีกแบบหนึ่งคือเราจะโกงอยู่ในระดับที่เราคิดว่าเรายังเป็นคนดีและสามารถยอมรับได้ผมมีเรื่องเล่า2เรื่องมาเล่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับเรื่องแรกเด็กชายคนหนึ่งกลับมาพร้อมกับจดหมายของคุณครูที่ให้มาแจ้งผู้ปกครองว่าเขาได้ขโมยดินสอของเพื่อนจากโต๊ะข้างๆทีนี้พอมาเล่าเนี่ยคุณพ่อโกรธมากเพราะว่าหนังสือเป็นหนังสือเตือนจากคุณครูนะครับและมีการว่ากล่าวตักเตือนเด็กคนนั้นอย่างหนักนะครับพร้อมบอกว่าฟังนะถ้าลูกอยากได้ดินสอทำไมไม่บอกพ่อล่ะพ่อสามารถหยิบมาจากที่ทำงานได้ตามที่ลูกต้องการเลยฟังเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับอาจจะมีรอยยิ้มนะครับแต่มันเป็นสิ่งเตือนใจเราอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณพ่อก็มีความคิดที่จะโกงเช่นเดียวกันและเรื่องเตือนใจเรื่องที่2เรื่องเตือนใจเรื่องที่2บทเรียนของช่างทำกุญแจปีเตอร์ทำกุญแจเข้าบ้านหายเขาเรียกช่างทำกุญแจมาที่บ้านและทึ่งในความสามารถของช่างทำกุญแจนะครับที่สามารถสะเดาะกุญแจของเขาออกได้ในระยะเวลาสั้นเมื่อช่างทำกุญแจเห็นปีเตอร์ประหลาดใจจึงกล่าวกับปีเตอร์ว่าคนจำนวน 1% ไม่มีวันขโมยของใครเด็ดขาดนะครับขณะที่ 98% เนี่ยจะยังคงซื่อสัตย์หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแต่ถ้ามีอะไรมาล่อตาล่อใจก็อาจจะตะบะแตกได้ตัวล็อก
ไม่ได้ช่วยปกป้องคุณจากขโมยนะครับเพราะถ้าเขาอยากจะเข้าบ้านคุณเนี่ยเขาสามารถทำได้อย่างง่ายดายเหมือนที่ผมทำแต่หน้าที่ของมันคือการปกป้องและเตือนสติคนจำนวน 98% เท่านั้นเองข้อคิดจากเรื่องนี้คือบทลงโทษหรือระเบียบปฏิบัติมีไว้สำหรับคนหมู่มากเพื่อเป็นการเตือนสติแต่คงไม่มีใครอยากนำมาใช้จริงๆหรอกนะครับคุณจึงควรหาวิธีที่เหมาะสมเพื่อยกระดับบรรทัดฐานทางสังคมมากกว่าวิธีการที่สามารถช่วยเตือนใจไม่ให้คนกระทำผิดอาจทำได้โดยการสร้างหลักจริยธรรมขึ้นมานะครับหรือที่เรียกว่า Code of Conduct มีตัวอย่างการทดลองประสิทธิภาพของ Code of Conduct นะครับนักวิจัยได้แบ่งกลุ่มการทดลองออกเป็น3กลุ่มให้ทั้ง3กลุ่มทำข้อสอบนะครับโดยกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่ควบคุมกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับให้ทำการรวบรวมคะแนนเองและนำมาส่งแต่สิ่งที่แตกต่างของกลุ่มนี้นิดนึงคือเขาจะไม่ได้รับเงินเป็นค่าตอบแทนของคะแนนที่ทำได้อย่างถูกต้องนะครับกลุ่มที่2เนี่ยจะแตกต่างกันกลุ่มที่2จะได้รับเงินนะครับตามคำตอบที่สามารถทำได้ถูกนะครับและสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือให้พวกเขาสามารถนับคะแนนและนำมาส่งเองได้ด้วยนั่นจึงหมายถึงว่ากลุ่มนี้สามารถโกงได้นะครับถ้ากรณีที่กลุ่มนี้อยากจะได้เงินจำนวนเยอะแล้วก็ผลออกมาก็เป็นดังที่เราคาดไว้นะครับก็คือในกลุ่มนี้มีการโกงเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถตรวจสอบได้จากกล้องวงจรปิดที่มีการติดตั้งไว้โดยที่ไม่ได้บอกกลุ่มทดลองส่วนกลุ่มที่3นะครับก่อนเริ่มแก้โจทย์เนี่ยถูกขอให้อ่านหลักจริยธรรมและเซ็นชื่อกำกับเพื่อให้คำมั่นว่าจะซื่อสัตย์นะครับผลปรากฏว่ากลุ่มนี้เนี่ยไม่มีใครโกงข้อสอบเลยอีกวิธีการหนึ่งของการใช้หลักจริยธรรมนะครับคือการให้ท่องก่อนทำงานหรือการทำกิจกรรมที่เราคาดว่าอาจจะมีการคดโกงกันเกิดขึ้นนะครับวิธีการนี้สามารถลดการโกงได้ด้วยเช่นเดียวกันกับการลงบันทึกนะครับหรือการเขียนระบุไว้ว่าเราจะทำในสิ่งที่ถูกมีการทดลองที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแองเจลิสนะครับหรือ UCLA การทดลองนี้มีผู้เข้าร่วมการทดลองทั้งหมด450คนนะครับเราแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้ท่องบัญญัติ10ประการนะครับซึ่งเป็นบทเตือนใจทางด้านศีลธรรมนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้นึกถึงหนังสือ10เล่มที่ต้องสอบเท่านั้นนะครับมีความแตกต่างกันและให้ทำข้อสอบโดยเปิดโอกาสให้โกงได้โดยที่ว่าต้องเรียกว่าไม่มีการควบคุมใดๆนะครับผลปรากฏว่ากลุ่มที่ให้ท่องบัญญัติ10ประการนะครับเพื่อระลึกถึงศีลธรรมเนี่ยมีการโกงที่น้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยการย้ำเตือนเรื่องหลักจริยธรรมสามารถช่วยชักจูงคนให้เดินเป็นทิศทางที่ซื่อสัตย์และก็มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นได้นะครับและอีกวิธีหนึ่งคือการจับตามองการทำผิดของคนเราจะเกิดขึ้นน้อยลงหากเรารู้สึกว่ามีคนจับตามองพฤติกรรมของเราอยู่นะครับอย่างไรก็ตามหากเรารู้สึกว่าการจับตามองนั้นเนี่ยไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรต่อเราเลยก็จะไม่ให้ความสำคัญกับการจับตามองนั้นมากเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นหากเราพบการโกงเกิดขึ้นนะครับหรือความไม่ชอบมาพากลในครั้งใดครั้งหนึ่งก็ตามต้องทำให้ถูกต้องทันทีเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเราเอาจริงในสิ่งที่พบเห็นและวิธีการสุดท้ายคือการสร้างระบบควบคุมความคดโกงด้วยสภาพแวดล้อมในการทำงานเองนะครับโดยปกติคนเราเนี่ยมักจะไม่กล้าทำผิดหากเรารู้ว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยสังเกตเห็นพฤติกรรมของเราโดยเฉพาะคนที่เราไม่ไว้วางใจนะครับแน่นอนเมื่อเพื่อนคุณทำผิดคุณกล้าแค่ไหนที่จะตักเตือนเพื่อนนะครับหรือแจ้งจับเพื่อนเราในสถานการณ์นี้ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างทำใจได้ยากทีเดียวเพราะเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนแต่ถ้าหากเป็นคนที่คุณไม่รู้จักล่ะไม่ยากนะครับถ้าสมมุติว่าเราพบในสิ่งที่ผิดนะครับพฤติกรรมนั้นไม่พึงประสงค์แล้วเราจะแจ้งจับหรือว่าจะเข้าไปตักเตือนเพราะฉะนั้นเราควรลดความสัมพันธ์ในทำนองนี้ลงโดยเฉพาะในการทำงานหากการทำงานนั้นเป็นการทำงานแบบเป็นกรุ๊ปหรือเป็นกะนะครับเราอาจจะใช้วิธีการหมุนเวียนพนักงานในสายการผิดดูก็ได้นะครับลองให้กรุ๊ปหนึ่งไปอยู่อีกกรุ๊ปหนึ่งเพื่อลดความสัมพันธ์ในการทำงานดูวิธีการดังกล่าวจะเป็นการเพิ่มระบบในการจับตามองในสภาพแวดล้อมในการทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยนะครับการลงโทษควรเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับแต่ถ้าหากต้องทำจริงๆเนี่ยต้องทำให้ทุกคนรับทราบโดยทั่วกันนะครับว่าการลงโทษเกิดจากอะไรและทำไมถึงต้องลงโทษอย่าทำเป็นเพียงเอกสารแต่ต้องให้ทุกคนรับรู้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำอีกนะครับทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นวิธีการในการเพิ่มแรงจูงใจในการทำงานนะครับมีทั้งในส่วนของเรื่อง reward และ punishment นะครับลองนำไปใช้ประยุกต์กันดูนะครับก็อาจจะมีวิธีการอื่นที่ดีกว่าด้วยนะครับสิ่งที่ผมพูดมาก็เป็นเพียงวิธีการหนึ่งที่น่าทดลองนำไปใช้ดูแล้วก็มีระบุอยู่ในหนังสือซึ่งมีผลการวิจัยแล้วว่ามันช่วยได้จริงๆหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ